ครับสวัสดีครับวันนี้นครรังนกนะครับขอนำเสนอเครื่องเสียงนะครับรุ่นเล็กนะครับเอาไว้สำหรับทำเสียงนอกนะครับหรือเสียงนำเสียงดึงนะครับหรือว่าเอาไว้ใช้กับบ้านนกนะครับที่มีขนาดไม่ใหญ่มากนะครับใช้ทั้งเสียงนอกและเสียงในได้เลยนะครับตัวนี้นะครับรองรับลำโพง200ตัวนะครับเป็นเปียโซนะครับลำโพงเปียโซเรามาฟังเสียงกันนะครับครับเสียงใสนะครับคมชัดเคลียร์นะครับได้เครื่องเสียงที่ดีอย่าง Net MA4 ตัวนี้แล้วก็ลำโพงสุดยอดลำโพงเสียงนอกนะครับอีกหนึ่งตัวก็คือSwiftlet Tornado HP 9009 ไทเทเนียมนะครับจากร้านนครรังนกนะครับรับรองไม่ผิดหวังนะครับสำหรับสินค้าที่ดี